าเวลาลงไปดูได้เยอะแล้วเมื่อกี้เนี่ยทางวิ่งที่เราเดินไปดูตั้งแต่หลายเดือนก่อนนั่นนะเสร็จต่อหม้อน่าจะเสร็จหมดแล้วนะครับยกข้ามมาแล้วตรงนี้ก็จะเข้าอุโมงค์ครับน้ำแห้งมากเลยครับมอเตอร์เวย์หมายเลข 6ครับข้างบนก็เป็นเขาเยเที่ยงปากอุโมงค์รถไฟทางไกลครับส่วนอุโมงค์ก็อยู่ข้างในครับอุโมงค์ของรถไฟความเร็วสูงนะยาว 4.1 กิโลสวัสดีครับ สวัสดีลุงเมื่อ2 เดือนที่แล้วเรามาดูนี่ยังไม่ได้โบกปูนปิดครับยังเป็นรูโบอยู่ตอนนี้น่าจะปิดเรียบร้อยแล้วล่ะส่วนอุโมงค์เทียมบริเวณนี้ก็ปิดเรียบร้อยเตรียมปรับภูมิทัศน์อุโมงค์ยังอยู่ข้างในครับ
โผล่ทีก็ตรงท่าหีบเป็นทางเข้าอุโมงค์ฝั่งลำตะคองปากอุโมงค์ฝั่งท่าหีบครับทางวิ่งก็จะอยู่ข้างบนนั่นแหละครับ
ครับ ที่จะเริ่มเป็นทางยกระดับ ให้สังเกตแทงน้ำประปาของเทศบาล หรือพอยูเทิร์นเกือกม้านี่แหละครับจะเป็นจุดเริ่มที่ทำทางยกระดับ เดี๋ยวก็เข้าพื้นที่ครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่กลางดงอยู่มาเรื่อยๆกลางดง ค
รงนี้เดี๋ยวก็เปิดทำต่อหม้อครับ เตรียมรอทานลาบข้ามคลองพวกเหล็กท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีม่วงเหล็กที่นี่สถานีม่วงเหล็กท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีม่วงเหล็กท่านผู้โดยสารที่โดยสารที่เขาและโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่จะมาที่ท่าน